ลีน่าและลีนานะคะรับบทเป็นอลินค่ะมิวนัชชาค่ะรับบทเป็นเจนค่ะในซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zoneสำหรับหนูอาจจะเป็นยากในพาร์ทที่มันดราม่าค่อนข้างเยอะด้วยความที่ตัวละครอลินเป็นตัวละครที่ปมแฟมิลี่เขาหนักอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับว่าโดนนอกใจด้วยในมุมของความรักอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะรับบทหนักในพาร์ทดราม่าค่ะของมิวน่าจะเป็นการเป็นเจนมันจะมีความยากอยู่2 อันก็คือเราต้องข้ามเฟรนด์โซนกับคนที่เราเป็นแบบเพื่อนสนิทเป็นเนเบอร์กันเป็นเพื่อนบ้านกันแบบโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยจะต้องลองเปิดใจอีกครั้งหลังจากที่โดนทิ้งไป8 ปีเพราะเฮ้ยเราจะโดนเจ็บซ้ำอีกรอบไหมอะไรอย่างงี้จริงๆดราม่าของหมิวมันไม่ค่อยเยอะมากมันจะมีเยอะคือตรงที่ตอนที่เรารู้ว่าเขาทิ้งเราไปซึ่งหมิวรู้สึกว่ามันยากมากคือหมิวใหม่มากๆใช่ไหมคะแล้วการที่เราจะเล่นซีนดราม่าที่ต้องแบบฟูมไฟอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหมิวมันยากสุดๆแต่ก็โชคดีที่เราได้ไปเวิร์กช็อปแล้วก็ได้ไปเรียน acting มามันก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันต้องใช้สกิลอะไรหรือมันต้องทำสมาธิยังไงถึงเราจะเข้าใจsituation นั้นจริงๆก่อนที่เราเริ่มเปิดกล้องเราก็มีไปเวิร์กช็อปด้วยกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรทำการบ้านกับแบ็กกราวด์ตัวละครให้มันแน่นก่อนที่จะเปิดกล้องอะไรเงี้ยพอเปิดกล้องมาแล้วเราก็จะได้เหมือนเอาความรู้สึกที่เราทำการบ้านมาเหมือนแบบให้มันมีพื้นหลังไว้ก่อนทำนองนั้นค่ะหนูว่าความอลินเขาจะมีความไม่ค่อยชัดเจนบางอย่างแบบว่าเขาจะมีความลึกลับที่น่าติดตามมีความแพรวๆแบบลึกลับที่ไม่ได้เหมือนแบบว่าจงแจ้งขนาดนั้นว่าแบบฉันคิดยังไงกับคุณอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่รู้สึกอะไรเขาจะคิดก่อนแล้วเขาค่อยแสดงออกทำนองนั้นค่ะก็เลยรู้สึกว่ามุมเนี้ยน่าจะเป็นเสน่ห์ของอลินนะเสน่ห์ของเจนน่าจะเป็นความแบบมั่นคงกับความรักมากๆแล้วก็ความชัดเจนเป็นความชัดเจนแล้วก็เป็นความเหมือนแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกที่เราเป็นบ้านให้ใครสักคนได้มิวคิดว่าของเจน่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเพราะเรารู้สึกว่าแบบเจน่าจะอินมากๆคือเหมือนเขาแบบมั่นคงมากๆแล้วก็ครอบครัวอบอุ่นถึงแม้จะโตมาด้วยกับคุณป้าคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอบอุ่นมากๆใช่ก็เป็นเหมือนในมุมที่แบบว่าพอเขา believe in ความรักมากๆอะไรเงี้ยแล้วพอเขาได้ตั้งใจจะรักใครสักคนแล้วเขาก็หมายถึงว่าเต็มที่กับคนนั้นอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นพาร์ทที่หนูรู้สึกว่าอลินเขาอินจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะมีฉากท้ายๆเรื่องเนาะที่มันเหมือนมาแบบเป็นฉากที่อลินได้พูดความในใจทั้งหมดของตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอลินเขาแบบอันนี้อินกับความรักมากๆเลยความรักของอลินน่าจะเป็นการที่เราได้อยู่กับใครสักคนแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยเพราะว่าอลินด้วยความที่แบ็กกราวด์เขาเยอะเนาะแบบว่าปมในชีวิตเขาเยอะอะไรเงี้ยหนูว่าเขาแค่ต้องการใครสักคนแหละที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วเขาอีกคนเหมือนบ้านสำหรับเขาเป็นที่แบบที่ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาตกหลุมรักอลินเขาก็เลยมาตกหลุมรักเจนเพราะว่าพอเรา realize ว่าเขาชอบเราอ่ะเขากลับกลายเป็นว่าเขาเป็นเซฟโซนของเรามาตลอดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่านั่นคือ meaning ความรักในมุมมองอลินค่ะมุมมองความรักของเจนน่าจะเป็นการที่เราได้ดูแลใครสักคนหรือว่าได้เป็นคอมฟอร์ตโซนให้กับเขาได้การแบบเทคแคร์เขาดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือการได้แบบจัดแจงอะไรเล็กๆน้อยๆคิดว่าเจนก็น่าจะเป็นฟิลนั้นป้าแบบทำอาหารให้ทานกลับมาบ้านเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้อะไรเงี้ยเป็นฟิลแบบใส่ดูแล take careพาร์ทความอลินคลั่งรักมากอลินคลั่งรักมากทุกคนจริงพอแบบอลินได้รักจริงๆกับการเป็นว่าอลินเป็นฝ่ายแบบลุกตลอดเลยอะไรเงี้ยใช่เป็นฝ่ายเข้าหาอีกคนตลอดเลยใช่แต่ก็รู้สึกดีนะแน่เป็นผู้รับก็รู้สึกดีแบบนี้แหละคือเหมือนเขาเป็นผู้ให้มาตลอดไงแต่ว่าพอเขาได้เป็นผู้รับจากเราบ้างเขาก็รู้สึกดีค่ะจริง
สนุกค่ะ สนุกมาก สนุก คือมันมีทั้งเรื่องกินเรื่องอะไรที่พวกเราคุยเล่นกันเมาส์มอยเวลาเราแบบเหมือนเราอะชอบคุยกันแบบตลอดเวลาแล้วเราลืมตัวว่าเรามีไมค์อยู่ ซึ่งความลับเราอะก็จะอยู่กับพี่ที่เขา ที่ ดู กอง เรื่องเสียง ใช่ มันก็ตลกนะมันก็จะเป็นพาร์ทอะไรที่แบบ ใช่ด้วยความที่เหมือนพอเป็นผู้หญิงสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอะไรคล้ายๆกันเยอะ เราก็จะมีเรื่องให้เราแบบจุกจิกคุกกิ๊กคุยกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะสนุกดีค่ะ ดีนะ ยากค่ะเราเล่น อ้าว ล้อ จบ เล่น เดี๋ยวมาตอบให้นะคะอันนี้ ล้ จ อเล่ ริ น งๆมันเป็นการทำงานที่สนุกมากเพราะเรารู้จักกันมานานมากแล้ว แล้วก็ ใช่ เราก็รู้ใจกัน แล้วก็สนุกมากพี่ลีน่าเขามีความสุขสุดๆเลยทุกครั้งที่มากองก็คือแบบโลกสดใส เนี่ยไม่ต้องตอบแล้วเขาตอบให้หมดแหละ ก็คือไปเรื่อยเข้าข้างตัวเองสุด ไม่เอาจริงแบบว่าเพราะเราอยู่ด้วยกันนะทุกคนต้องบอกว่าหยุดคุยกันก่อน หยุดจุกจิกกันก่อนแบบทำงานก่อนอะไรเงี้ยเพราะเราจะเป็นสองคนที่แบบคุยกันตลอดเวลาแบบมีเรื่องให้ตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยอันนั้นก็น่าจะบ่งบอกได้ว่าพวกเราสนิทกันขนาดไหนค่ะ ๆ จริงๆอ่ะโมเมนต์แรกคือตอนที่หนูอยู่ปี 1พี่ลีน่าอยู่ปี 2แล้วเราไปอ่านหนังสือด้วยกันไม่ใช่หรือมันคือช่วงรับน้องปะ ไม่ใช่ช่วงรับน้องช่วงไม่รู้อะ ไม่มิวเจออยู่ก่อนเพราะยูรับน้องแล้วมาเป็นคาถากรไง อ๋อใช่อัน จ นี้ ริ คื ง อ ๆเราเจอ first เขาก่อน เป็นฟิลแบบเหมือนในนิยายเลยทุกคนคือปกติ จริง ที่จุฬาเขาจะมีรับน้องใช่ไหมคะแล้วก็เด็กปี 1อะจะต้องไปอยู่ตามเต็นท์ของคณะตัวเอง แล้วหนูอะเป็นจุฬาคทากรแล้วเขาก็ต้องเหมือนทำ PR เนาะไปแต่ละแบบบูธไปแต่ละคณะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือน้องอะนั่งอยู่ในเต็นท์แล้วหนูก็คือเหมือนแบบไปแนะนำตัวจุฬาคทากรสวัสดี คือนึกอ ค่ะ อกมาแบบ อะไรอย่าง เด็ก งี้ย ๆปี 1ทุกคนก็จะนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็แบบมองดูแบบพี่ลีจุฬาพี่จุฬาคทากรเดินผ่านแล้วก็มานั่งดูโชว์แบบจริงๆเฮ้ยจริงๆนะ เหมือนนิยายมากเล เอ้ ย ยอันนี้ พ คือ พูด ที่แรกที่พูดนะว่าเราเจอเขาก่อนอะ ใช่ ถ้าปกติเราจะบอกว่าเราเจอกันที่ร้านอันนึงเลย แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ มัน เราเจอคุณก่อน ใช่เจ๋งอยู่นะ เจ๋งเหมือนนิยายเลยอะ จริง ไปเขียนนิยายกันเถอะ เอ้ยจริงๆชีวิตเรามันก็แอบนิยายนะ yeah destiny บางคนเขาเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันดูแบบ มันใช่เหรอมันมาร์เก็ตติ้งเปล่า ไม่ เฮ้ยแต่ว่า ไม่ มันคืออย่างนี้จริงๆ จริง นะ ใช่ไม่ยังมีสตอรี่เป็นหลักฐานอยู่เลย จริง แต่ตอนนั้นยูไม่รู้จักเราก็เลยไม่แท็กเรา เออ เพื่อนเรา ใช่ในเต็นท์สีเขียวนั่น ใช่ น่ะ ใช่ใช่ เจ๋งเพิ่งนึกออก ตามจริงหนูว่ามันเป็นเหมือนคนสองคนที่คิดคล้ายกันมากๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าคิดไปใน direction เดียวกัน แต่อาจจะมีบางมุมที่บางคนใช้ความรู้สึกนำมากกว่า อีกคนก็จะเป็นเหตุและผลให้กันอะไรเงี้ยมันคือมันแล้วแต่สถานการณ์มันไม่บอกไม่ได้ว่าคนนี้เป็นอะไรให้อีกคนนึงมันเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรความบาลานซ์ระหว่างคนสองคนมากกว่า ใช่แต่ว่าทุกเรื่องเราจะไม่โอเวอร์แลปกันเลย โดยที่ ใช่ เราไม่ได้ตั้งใจ คือแบบมันก็จะมีบางเรื่องที่เราต้องการเหตุและผลจากเขา บางเรื่องเขาก็ต้องการเหตุและผลจากเรา ก็ดีเนาะ มันก็บวกลบคูณหารได้ดีอยู่ เศษส่วน อะไร ไม่รู้ บอกแล้วคุณหารเศษส่วน วันนี้สุดยอดนะ วันนี้ เบลอมาก วันนี้ดี รู้ตัว ชอบ เบลอมากเลยเนี่ย แต่มันดีนะ สมอง รู้สึกว่าวันนี้ แบบ มีคนรับแบบมีคนรับความแป๊กของเราได้อะ อองมากตัวเนี้ย ดีเสร็จส่วนเปลี่ยนแน่นอนการที่เราเป็นพี่น้องกันเมื่อก่อนกับการมาเป็นเวิร์กแบบ Work พาร์ทเนอร์มันเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเหมือนพอเราอยู่ในแบบวงการแซฟฟิกอย่างเงี้ยมันก็เรียกเรียงความพูดก่อน เรียบเรียงความคำพูด มันก็จะมีความ มันจะมีความลึกซึ้งขึ้นในอีกแบบหนึ่งอะคือมัน ใช่ ไม่ได้มีเป็นข้อเสียหรือข้อดีนะ แต่บิวรู้สึกมันเป็น relationship ที่อีก aspect หนึ่งเลยอะอีกความรู้สึกหนึ่งอีกโลกหนึ่งเลยที่เราต้องเหมือนทำงานด้วยกันกับเมื่อก่อนที่เราเจอกันแบบผิวเผิน แบบเอ้ยพี่น้องการปรึกษากันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้แล้วมันแบบทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้มันก็คือคนสองคนเราเป็นทีมเวิร์กเราอยู่ในเรือลำเดียวกัน มันก็ ใช่คือมันไม่ใช่แค่การแสดงแบบไปตื่นไปกองกลับบ้าน4 ทุ่ม มัน นอ ไม่ได้ น จบ แล้วก็ แค่นั้น เป็น อะ รูทีนแบบคือมันไม่ใช่อย่างนั้นหนูว่าการเล่นซีรีส์แซฟฟิกมันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือน ต้อง มัน คุยกันเยอะมากต้องจูนกันเยอะมากๆอะไรเงี้ยเพื่อให้คลื่นเราอ่ะมันตรงกันอะไรเงี้ยเพื่อให้งาน
เพื่อให้งานมันออกมาดีด้วยค่ะ แล้วก็ให้เหมือนแบบความรู้สึกพวกเราสบายใจต่อกันและกันในการทำงานด้วยอะไรเงี้ย คือเราแบบคู่เราจะเป็นแนวคือเราไม่ได้เหมือนแค่ทำงานอะแต่เหมือนเราได้แชร์โมเมนต์นั้นจริงๆในทุกๆงานหรือแบบเช่นวันที่เรามาทำงานอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโมเมนต์แบบ คือไม่อยาก หลัง ให้ กล้องกับหน้ากล้องมันเหมือนกันอะ ไม่อยากให้เหมือนที่เราเจอกันมันมีแค่การทำงาน ก็บอกน้องตลอดว่าอยากให้มันมีความแบบธรรมชาติที่เราใช้ชีวิตปกติไลฟ์สไตล์เหมือนสมัยที่เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องจุฬากันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเหมือนไหมมากมันเหมือนมากกว่าเดิมอีกเนี่ย ใช่ใช่โอ้ดีใจมากค่ะ เพราะว่าหนูก่อนเพราะว่าตอนนั้นหนูแคสเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามหาคู่ที่จะมาเล่นเรื่องซีรีส์เรื่องนี้แหละค่ะแต่ก็แบบหนูหาอยู่นานหลายคนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เจอสักทีแล้วกลับกลายเป็นว่า พอได้มาเจอน้องมาแคสกับน้องอ่ะแล้วเหมือนแบบเป็นน้องที่เรารู้จักอยู่แล้วคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงคุ้นสัมผัสอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบสบายใจอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องปรับไม่ต้องแบบเคอะเขินอะไรกันเลยอะไรเงี้ยมันธรรมชาติมากๆก็เลยรู้สึกแฮปปี้ที่แบบความรู้สึกเรามันธรรมชาติตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ อะไรอ่ะ ฮะเปล่า เดี๋ยวจะไปดูคลิป เฮ้ยแต่รู้สึกไงตอนที่แบบรู้ว่าต้อง ไม่รู้ เขียนว่า ตอบคำถามก่อน ไม่อยากรู้ ว่า แบบรู้สึกไงตอนที่แบบรู้ว่าต้องโทรมาหาหมิวตอนเนี้ยเพื่อชวนมาเล่นแซฟิก ก็ตื่นเต้นไงแบบว่าอุ๊ยอยู่นัชชาเหรออะไรอย่างเงี้ย บ้า ไม่หมายถึงว่าแบบคิดว่าหรือว่าจะเป็นน้องอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นยูอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดอย่างนั้น ตื่นเต้นมากตอนนั้นคือแบบจิตใจกระปี้กระเป๋าทั้งวัน24ชั่วโมงคือตื่นมาก็แบบเฮ้ยอะไรยังไงตื่นเต้นตลอดเวลารู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าแบบเขาเป็นผู้หญิงพราวๆมากๆอยู่แล้วเป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบสวยมากอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกมีเสน่ห์แล้วก็แบบดึงดูดแล้วก็พอต้องเล่นอะไรอย่างงี้แล้วก็มาอยู่ช่อง3ด้วยมันเป็นอะไรที่แบบ Oh my God this is beyond what I dreamt of you know แฟนคลับช่อง3ไม่ใช่แฟนคลับลีน่าแฟนคลับช่อง3อะไร ชอบดูละครช่อง3ไงเคยดูเรื่องเราบ้างเปล่า ดู เรื่องอะไร มี คำถามต่อไปเลยค่ะ ธรรมชาติตลกน่ารัก ไม่มีนิยามเลยเนาะไม่เคยคิดเลย หนูก็พูดหนูป่วยๆไปอะแต่ว่ามิวรู้สึกว่าอย่างอื่นอะคิดไม่ออกแต่อย่างเดียวที่คิดออกคือมิวรู้สึกว่าคู่เราธรรมชาติมิวรู้สึกว่าคู่เราเป็นคู่ที่สบายใจคืออันนี้เราตอบในมุมของเป็นพวกเราเพราะเราไม่สามารถตอบแทนคนดูได้อยู่แล้วนึกออกไหมแต่ว่าในมุมมองพวกเราก็ธรรมชาติเนาะสบายแบบมันเหมือนมันเป็นกันเองมันเหมือนมันเป็นแบบเหมือนเป็นคอมฟอร์ตโซนจ ใช่ ริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบคือมันอาจจะเหมือนแบบหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเพราะมาทำงานด้วยกันหรือเปล่าถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ตามจริงมันเป็นแบบนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคอมฟอร์ตโซนให้กันมานานแล้วก็คือทุกครั้งที่เจอเขาตั้งแต่แบบตอนมหาลัยก็คือรู้สึกสบายใจที่ได้เจอน้องอะไรเงี้ยอุ๊ยขอโทษโป้งหนิงวะพวกจริงๆเราไม่ได้ชมแบบ พร่ำเพรื่อหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ บอกไม่ถูกอะ บอกมันจะเป็นแนวเหมือนแบบเราจะรู้สึกอะไรแล้วจะพูดตรงนั้นอะเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจจะพูดชมอะแต่มันจะเป็นอะไรที่มันออกมาแบบ สมมติจากสมองใช่ปะแล้วก็ไปเลย ใช่ จะเป็นแนวนั้นแต่เราจะไม่ใช่แนวแบบเดี๋ยวมาขอบคุณกันดีกว่า ใช่ มันจะไม่ใช่แนวนั้น ใช่ คือสมมติพี่ลีน่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้หรือแค่แบบมาส่งที่บ้านหรือว่าซื้อขนมมาให้หรือว่าแบบสั่งอะไรให้กินก็จะแบบthank you ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนเป็น reaction ทันทีแบบปกติ แบบไม่ต้องไปคิดก่อนไม่ต้องแพลนก่อน ใช่ อะไรอย่างงี้ ใช่ คือพวกเราอาจจะเป็นคนสองคนที่เข้าใจคลื่นความรู้สึกกันและกันมากๆแบบสมมติว่าทำงานอยู่แล้วหนูรู้สึกแบบดาวน์หรือรู้สึกไม่ดีอ่ะเขาอาจจะเป็นคนรู้คนแรกเลยรู้ก่อนผู้จัดการรู้ก่อนคุณแม่รู้ก่อนทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่จะเป็นคนที่แบบสัมผัสคลื่นหนูได้ชัดมากก็เลยรู้สึกว่าดีใจนะที่ทำได้ทำงานกับคนที่แบบเข้าใจความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ยthank you ก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่ได้ตั้งใจด้วยแหละ จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอ่านเขาออกแต่มันเหมือนมันเป็นสิ่งที่หนู
approach ไปเองแบบรู้สึกว่าเฮ้ยสีหน้าแปลกๆโดยที่เขาไม่ทำอะไรเลยอาจจะนั่งนิ่งๆแต่งหน้าอยู่อะไรเงี้ยหมิวก็จะชาร์จเข้าไปแล้วก็แบบโอเคก็จะรู้ว่าต้องทำยังไง handle ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้จะ attack เข้าไปให้เขายิ่งรู้สึกเหมือนแบบไปซ้ำเติมจุดที่เขารู้สึกไม่ดีแต่ว่าเข้าไปให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราเหมือน แบบแคร์อยู่นะ แค่อยู่นะ เราเข้าใจนะแล้วก็แบบอยู่ตรงนั้นนะแบบเราจะช่วยเธออะไรแบบนั้นนะ ก็เหมือนแบบเป็นอย่างเงี้ยให้กันและกันแบบเวลาน้องรู้สึกเราก็จะแบบฟีลได้ก็จะแบบโอเคไหมอันนี้อยากแก้ไหมอะไรเงี้ยก็จะคอยถาม ใช่ ติ๊กถูกค่ะ ก็คือคอเลย น้องมีอะไรน้องก็แบบโทรหาเลยนะเป็นคนแบบว่าเก็บไม่ค่อยอยู่ ถ้ารู้สึกนางก็จะคอมาเลย ไม่ว่าพี่ลีน่าจะทำอะไรอยู่ ต้องคอทันทีเป็นแนวแบบคือบิวจะเป็นพวกที่แบบไม่ได้ text เยอะหรือว่าไม่ได้เหมือนต้องรอมาถามตัวจริงบิวจะเป็นแนวแบบโทรสายตรงไม่ว่าจะกี่โมงอะแค่ดูว่าโอเคก่อนเที่ยงคืนโทรได้เพราะว่าไม่นอนหรอก อาจจะนอนแล้วก็ได้ ไม่มีทาง ถ้าคุณลลินานอนก่อนเที่ยงคืนป่วยปะเนี่ย โลกแตกแล้วโลกแตก แปลกๆหรือแบบเฮ้ยลื่นหรืออยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือแบบเฮ้ย เกินไป อาจจะจริง แต่จริง แต่จริง มีสายไหนที่เราจะรู้สึกว่าตลกไหมแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ก็ตลกทุกอันนะ ก็มีเรื่องตลกทุกอันนะหมายถึงยูมีอะไรยูก็โทรหาเลยอะสมมติยูไปเจออะไรมาพี่ลีน่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ โทรมาโป้ยอะทุกคนมันคือโทรมาโป้ยอะมันคือคำนั้นเลยอะโทรมาโป้ยจริงๆแล้วเราก็ฟังโอเคเฮ้ยเหรอโอ้ยา หนึ่งคอมันมีประมาณแบบ10เรื่องทุกครั้ง สมมุติจะโทรไปเรื่องหนึ่งมันจะต่อไปยาวแบบยาวมันจะแบบไปเรื่อยๆแบบ endless conversation นอกจากโอเคต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละโอเคค่อยว่ากัน จริง แต่ส่วนมากถ้านานๆนี่น่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่า Deep talk deep talk ดีแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะนานค่ะอุ้ยมี TikTok นี่ล่าสุด พวกเรา ไปเกาหลีอ่ะแล้วก็ไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะสมมติหนูเห็นเสื้อเป็นรูปตุ๊กตาหมีอ่ะก็เลยแบบอุ้ยน่ารักจังเลยก็ซื้อให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็เป็น มิวก็เป็นสมมุติมิวเจอคือมิวจะเป็นแนวแบบพวกของใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมิวเห็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราชอบอันนี้เราใช้อยู่แล้ว ก็จะซื้อเบิ้ลอย่างเงี้ยแบ่งกันไม่ใช่แบ่งกันแบบซื้อมาให้ด้วยอ่ะสมมติว่าเป็นอะไรที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้ในการทำงานที่มิวรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะก็จะซื้อให้ถ้าเป็นแนวนั้น ใช่ นี่ไงใกล้วัน วัน เกิด เกิ แล้ว ด วันเกิดเดียวกันนะคะ เดี๋ยวต้องวันแรกของขวัญ แล้วของขวัญ เออ วันคริสต์มาสแล้วของขวัญ มีไอเดียยังว่าจะซื้ออะไรให้กัน คิดว่ามี จริงเหรอ คิดว่ามีแต่เดี๋ยวต้องดู กลับ ต้อง ไปคิ ดู ดก่อน ตามเวลา ว่าแบบ ตามเวลา คือมันก็ต้องดู เวลาเกิดเหรอหรืออะไร ไม่ อ๋อ เวลาแบบtiming timing ตอนนั้น ต้องดูว่านะตอนนั้นแบบอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกอะไร ก็รู้สึกแต่ว่าก็ค่อยว่ากันนะคะ โอเค อันนี้ ค่ะ อี เก็บเป็นความลับนะคะ ใช่ยิ่งเก็บความลับไม่ค่อยเก่ง เพราะฉะนันข้าม อย่าให้ ค่ะ หลุดอย่าให้หลุด ติ๊กจู ติ๊กถูกเลยอันนี้ ไปรับไปส่ง ใช่ ส่วนหมิวก็จะชอบหาของกินมาให้ เหมือนเนี่ยต่างฝ่ายต่างดูแลกันคนละเรื่อง หนูก็จะแบบว่าสาย transportation ซึ่งเรา logistic จะ อะไรอย่างเงี้ย เรา transportation เราก็สามารถให้ได้แต่ว่าคือเราจะไม่ได้ขับเองเราก็จะมาขึ้นมาในรถด้วยกันมา ใช่ แต่น้องก็จะเหมือนแบบที่บ้านมีอาหารอร่อยหรือว่านางไปช้อปปิ้ง แล้วแบบว่าเจอขนมอะไรที่คิดว่าพี่ลีน่าจะชอบนางก็จะแบบซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้เขาชอบอันนี้ เรา เขา ชอบ กิน จริง แน่นอน อันนี้ เราช ล อบ อง จริง แต่พี่ลีน่าจะบอกเลยนะ ตั้งแต่รู้จักกันอะได้กินเมนูมาหลายอย่างมากใหม่ ๆ ล่าสุดหรือไม่กินไก่เป็นสิ่งที่ไม่กินที่สุด เมื่อกี้เฮ้ยอยากกินอะกะเพราน่ากินมากอยากชิมไก่นะแต่ไก่ตอนนี้อ้ำ อ้ำ ไป ไปแล้ แล้ว ว มันแบบมันไม่ทันแล้วอะ ใช่ ไก่แรก อร่อยไหมล่ะ ก็พอรู้เป็นไก่มันก็ถ้าไม่บอก คิดก่อน ก็ ไงคือถ้าหนูไม่บอกก็คืออร่อยพี่ลีน่าอร่อย แต่พอบอกก็เลยแบบ ไม่หรอกเพราะมันเป็นกะเพรามันซีอิ๊วเยอะมันแบบรสชาติมันกรบหมด อ๋อโอเคเดี๋ยววันหลังหลอกใหม่ ไม่ ไม่ไหวอันนี้ไก่ขอร้องแล้วได้โปรด ไม่กินไก่ได้ไงอ่ะทำไม ไม่ อ่ะ เข้าใจเหมือนกันแปลกอ่ะ ไม่เข้าใจ ต
โหติ๊กถูกมี โอ้ ภาพหลักฐานเยอะมาก ตลอดเวลา ให้ภาพมันเล่าเรื่อง ใช่ ให้วิดีโอต่างๆที่ออกไปเล่าเรื่อง เพราะว่าก่อนกลับบ้านเราก็จะกอดกันเสมอ ใช่ แล้วก็จับมือก็คือออกงานก็คือจับมือปกติตามจริง ไม่ ไม่ ได้ ได้ ตั้ จับ งใจ มือเพื่อแบบให้มันดูสวีทหรืออะไรนะ แค่รู้สึกว่าใส่ส้นสูงแล้วมันเดินไม่ค่อยถนัดทั้งคู่ก็เลยรู้สึกว่า ลาลินาจบ ไม่อันนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลด้วย แล้วก็ความฟอร์ตโซนด้วยหมายถึงว่า เราไม่ฟังก่อนหมายถึงว่าพอผู้หญิงต้องใส่ส้น อุ๊ย เฮ้ยใจเย็นๆนะใจเย็นโอเคทุก พอ อย่าง พอผู้หญิงต้องใส่ส้นสูงอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าเราไม่มั่นคง พอเราได้จับมือคนข้างๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าโอเคมั่นคงแล้วเดินไปด้วยกันนี่คือมีนิ่ง จริง แต่นี่เป็นเรื่องจริงค่ะ อ่ะเห็นไหม ใช่มิวก็ชอบจับมือเขา เนี่ย ให้ความมั่นใจในการเดิน ไม่ใช่เพราะส้นสูงแต่แบบมั่นใจมันจะมี energy ที่แบบคนเดียวมันไม่เวิ มัน ร์ ไม่เวิร์กใช่ไหม มันต้องแบบมันต้องแพ็คคู่ อ่ะ มัน อ่ะ หนึ่งสองสามทั้งคู่ค่ะ อ้าวเหรอ นี่ไง เราติดเหรอติดเหรอจริงเหรอติดนะเราชอบไม่คือหนูอะไม่รู้หนูอะชอบไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดจนกระทั่งหนูไปดูคลิปที่แฟนคลับเอาลงเฮ้ยเราแบบมัน ติดนะ เราชอบ ส เอา ติ มื ว่า อไปอย่างเงี้ย เอออ อะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็แบบทำตอนไหนอะ เป็นแบบโชว์ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ โดยที่ไม่รู้ตัว ไอะอย่างเช่นเอาจริงๆนะอะเดินขึ้นสะพานเนี้ย คือเราก็โตแล้วนะต้องมีดันมาข้างหลัง เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราเพิ่งเห็นในที่คลิปแฟนคลับลง เพิ่งเห็นเหมือนกัน ใช่ ซึ่งพี่ลีน่าคือหมิวจะเป็นแนวเหมือนแบบจู่โจมแบบอย่างนี้หรือไปจับมือหรือไปแบบไปอ้อนแบบ ชัดเจน ชัดเจนพี่ลีน่าจะเป็นแนว สะ แบบ โทหน่อยสะโท จะเป็นแนวแบบมาจากข้างหลังมาจับอย่างนี้แบบ ใช่โดยที่ แต่ เชื่อไหมว่าไม่รู้ตัว หมิวก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอนพูดเนี่ย รู้สึกเหมือนแบบเจอที่พื้นที่ปลอดภัยอีกที่หนึ่งอะรู้สึกว่าเป็นกลุ่มพี่ๆกลุ่มคนที่รู้สึกว่าเขารักที่เราเป็นเราเหมือนเขามาซัพพอร์ตเราจริงๆ คือเขาต้องใช้เอฟเฟร์ตในการมาหาเราจริง ๆ และสละเวลาทั้งวันเพื่อมาหาเราก็รู้สึกแบบ เพื่อมารอเรา แบบรู้สึกดีรู้สึกแบบ thankful แล้วก็ grateful ที่ได้รู้จักทุกคนในกัมเบอร์แบร์ ใช่ คือเขาเป็นเหมือนแฟมิลี่หนึ่งของเราอะไรเงี้ย ก็คือทุกครั้งที่เราแบบเสร็จงานอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าการที่เราได้เจอหน้าพวกเขา แล้วพวกเขาก็คือส่งยิ้มให้เรา รู้สึกแบบว่าแฮปปี้ที่ได้เจอหน้าเราอะแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมมันแบบมันอิ่มหัวใจ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ Complete มันดีมาก เวลาหนูเจอหน้าแฟนคลับหนูจะรู้สึก appreciate มากๆอะไรเงี้ย ใช่หนูก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าทำงานเสร็จอะมันเหมือนเราไม่ได้อยากกลับบ้านเลยอะรู้สึกว่าเรา มันไม่ใช่คำว่าหน้าที่หรือคำว่าต้องอะแต่มันคืออยากที่แบบอยากจะเดินไปหาเขา ใช่ ให้เขารู้ว่าเฮ้ยเรารู้นะว่าแบบพี่ๆมาอะไรเงี้ย ใช่ ตั้งใจมาหาเรา บางคนก็มาจากต่างจังหวัด บางคนก็บินมา หรือไม่ก็แบบ ะรเงี้ย ลางานมาอะไร เอ เงี้ย ขาดเรียนมาก จริง แต่ว่าอย่านะคะอันนี้ อย่าทำบ่อยนะ attendance สำคัญนะคะ อยากไป อยู่ในที่สงบเงียบๆชิว ไม่ ๆอยู่กับนั่งกับพวกเขา ไปทะเลไหมขึ้นเรือขึ้นเรือเขาเรียก รู้สึก เรือใหญ่ๆอ่ะเรียกว่าเรือ แค อะไร ทามาราน แบบเรือแบบนั้นอ่ะ แคทามาราน ไหม หรือเรือแบบเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ย ใช่แบบนั้น หนูก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรชิวๆที่ไม่ได้แบบจะต้องโฟกัสที่เราอย่างเดียว ให้ ใช่ โฟกัส ให้ แบ ทุก บ คนได้มีความสุขไปด้วย ให้มีความสุขกับทั้งบรรยากาศรอบข้าง แบบมีความสุขในการอยู่ ใช่จริง ตรงนั้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบมีพวกเรา ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณ จริงๆหนูว่าคำว่าขอบคุณมันไม่พอด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าหลายๆคนก็อยู่กับเรามาตั้งแต่แบบ since day one หรือบางคนเพิ่งมาพบเจอเราอะไรเงี้ยทุกคนก็คือตั้งใจมาหาเราตั้งใจ support เรา มันเหมือนเป็นอะไรที่มันต้องใช้ใจล้วนเลยนะในการอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า appreciate แบบความรักที่ทุกคนส่งมาให้เสมอเลยค่ะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลย ใช่มิวก็รู้สึกว่า
คือคำว่าขอบคุณไม่พอแต่ก็อยากจะพูดว่าขอบคุณที่อยู่ตรงนั้นมาเป็นกำลังใจให้เรา ซึ่งทุกคนเป็นกำลังใจให้แบบทั้งพี่ลีน่าทั้งหมิวจริง ๆ นะแบบสมมุติในวันที่เรารู้สึกว่าเหมือนเฮ้ยเราทำถูกหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยเราเดินถูกทางหรือเปล่า แต่ถ้าเราเห็นแบบพวกพี่ๆที่ยิ้มให้เราแล้วเหมือนซัพพอร์ตอะเราก็เหมือนแบบมันก็มั่นใจแล้วว่า ใช่ แบบแค่ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่คอยตั้งใจมาหาพวกเราหรือว่าแบบไม่ต้องมาหาก็ได้แต่แค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน แท็กมา ให้เราอ่านนู่นอ่านนี่อะไรอย่างเงี้ยหนูแค่นี้ก็รู้สึกแบบโอ้ my heart is full yes yeah ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆ ทุกคนมาร่วมดูซีรีส์พวกเรานะคะ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ของผู้หญิงสองคนที่โตมาด้วยกัน มันจะเป็นอะไรที่คนสามารถ relate ได้เนอะเรื่องนี้ ใช่ก็เอาจริงในฐานะที่เป็นนักแสดงทั้งเป็นแบบว่าเพราะเราเป็นนักแสดงที่เล่นรับบทเป็น2ตัวละครในเรื่องแล้วก็ได้เป็นออเดียนซ์ด้วยที่ได้แบบดูทั้ง8 EP แล้วรู้สึกว่าเป็นซีรีส์นึงเลยที่ให้ความอบอุ่นแก่ใจหนูมากๆอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองดูแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้สึกที่อบอุ่นแบบนี้กลับไปเช่นกันค่ะ สำหรับใครที่อยากจะสารภาพรักกับเพื่อนสนิทตัวเองดูซีรีส์นี้แล้วก็อาจจะได้ทำมันจริง ใช่ ๆ แบบมีความกล้ามากขึ้นไง มีความกล้ามากขึ้นว่าแบบเฮ้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงแต่อย่างน้อยเราได้ทำในสิ่งที่ใจเราอยากทำอ่ะ ใช่ ก็คือแฮปปี้จบแฮปปี้เอนดิ้ง